ฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะในช่วงปลายเดือนนี้ยังต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะสำหรับฝนชุดนี้จะอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่30หรือ31ตุลาคมนะคะจากนั้นแนวโน้มฝนก็จะลดลงอย่างชัดเจนเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมาแล้วก็ลุ้นเรื่องของวันประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวจากกรมอุตุค่ะซึ่งถือว่าปีนี้ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวค่อนข้างช้าค่ะและถ้าหากกรมอุตุประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวช้ากว่าวันที่2พฤศจิกายนก็เท่ากับว่าช้าที่สุดในรอบ11 ปีเลยค่ะ